อจ้างของแผ่นดินอยากให้เด็กทุกคนเป็นผู้ที่มีทักษะชีวิตไม่ว่าเขาจะทำหน้าที่อะไรในสังคมดีใจที่ได้ยินจังเลยอ่ะ ชื่นใจมากเลยอ่ะ ภารกิจทดสอบความผูกพันภาพนี้คือน้องเอ็มเขาแสดงบทบาทสมมุติค่ะเล่นละครกับเรื่องราวที่ทำให้ต้องมีน้ำตาไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนขอให้หนูเป็นคนดีมีความเอื้ออาทรรักกันค่ะครูคะขอบคุณนะคะที่ให้เจอเขาท่านผู้การครับผู้ร่วมรายการของเราท่านนี้ครับมีความเชื่อว่าถ้าเราอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชุมชนเนี่ยเราต้องเริ่มต้นในการพัฒนาเด็กตั้งแต่อย่างเล็กๆอยู่หลังจากเรียนจบเนี่ยท่านจึงกลับมาเป็นครูที่บ้านเกิดเพื่อพัฒนาคนให้คนเติบโตขึ้นไปพัฒนาชุมชนให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นและท่านทำสิ่งนี้มามากกว่า29ปีแล้วครับอาคินตัวล่างลงได้นะลูกสวัสดีค่ะคือคุณครูช่อเพ่นสีสวยมากค่ะคือเล่นคือว่าครูช่อหรือว่าครูอ้อยนะคะอยู่บ้านพักแวนตำบลย่างขีนกอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีอายุ53ปีค่ะผมไลปัจจุบันนี้นะคะดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการค่ะมีหน้าที่เฮ็ดงานในเรื่องของงานวิชาการไม่ว่าสิเป็นเรื่องของแผนการเรียนการสอนแผนพัฒนาการศึกษาออกแบบกิจกรรมและหลักสูตรการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะวันนี้เราจะเรียนรู้กับคุณตานะคะจะดูคุณปู่ทำตะกร้าเนื่องจากว่าบ้านนอกบ้านชนบทบ้านเฮานะคะส่วนใหญ่แล้วนี่เด็กน้อยสิอยู่กับผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นนี่คน3วัยนี่ต้องมีการเรียนรู้ร่วมกันเฮาก็เลยเบิ่งว่าสิ่งที่เขาสิเฮ็ดกิจกรรมรวมนำกันได้คือภูมิปัญญาของเล่นที่เป็นของเล่นพื้นบ้านทำเลยมันดีดบ่พอเอาจัดให้มันสวยๆอีกอันนึงก็คือสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาตัวนี้เป็นจุดสำคัญเลยมันก็เป็นการจำลองสนามเด็กเล่นสร้างปัญญานี่เป็นการจำลองเอาการเล่นที่เฮาตั้งแต่ในวัยหน่อยของเฮานี่มาไว้ในสนามเด็กเล่นแห่งนี้เด็กน้อยได้ฮู้จักดินฮู้จักทรายฮู้จักน้ำมันจะเฮ็ดให้เขาได้ฮู้ว่ามันเป็นจุดเหมือนเป็นเริ่มต้นจุดประกายความคิดของเขาฐานที่3ก็จะเป็นค่ายบนสไปเดอร์แมนนะคะเล่นได้ตั้งแต่3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบสร้างความมั่นใจให้เขาประคองเขานะคะแล้วก็บอกว่าหนูทำได้หนูขึ้นได้ลองไต่ซิเราขึ้นไปทีละขั้นที่เราจะสังเกตได้เห็นด้วยว่าการทรงตัวของเด็กหรือ1 ข้อ 2การได้ตัดสินใจของเขานะคะว่าเขาจะกล้าตัดสินใจไหมเขาอยากให้เด็กหน่อยกลับไปมีปฏิสัมพันธ์มีโอกาสได้เล่นแล้วก็เรียนรู้ในความต้องการที่มันอยู่ลึกๆในใจของเขาบ่ได้ว่าบ่ให้เด็กน้อยเล่นซื่อเด้ค่ะให้เล่นแต่กำหนดให้มีระยะเวลาให้เขาเข้าใจอยู่ได้ทั้งในสภาวะของความเป็นปัจจุบันกับสื่อแต่ในขณะเดียวกันความงดงามที่มันมาจากพื้นฐานชั้นศึกษาหรือว่าการเรียนการเล่นตามวัยของเขานี่ความต้องการที่เขาสิเล่นประสบการณ์ตรงต่างๆประสบการณ์จริงต่างๆที่เขาได้เล่นในรุ่นมันจะปลูกฝังเขาในตัวของเขานั่นมันจะเป็นฐานของการสร้างทักษะชีวิตของเขาตั้มไหนท่วงโอ้ยน่ารักจังเลยโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อคุณครูชอเพ็ญศรีสร้อยมาศนะคะชื่อเล่นชื่อว่าครูอ้อยอายุ53ปีค่ะเดินทางมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลยางขี้นกอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโอ้ยสุดยอดอ่ะเมื่อกี้เห็นภาพแบบคืออยากรู้ว่ากระบวนการการเรียนรู้
ที่คุณครูสร้างขึ้นมาให้เด็กเนี่ยอันเนี้ยคุณครูคิดเองช่วยกันคิดหรือว่ามีทางการศึกษาข้างบนเขาแจ้งลงมาว่าให้ทำแบบนี้คะ คือองค์การบริหารส่วนตำบลยางขี้นกเนี่ยค่ะมีเครือข่าย การทำงานร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส. ซึ่งเครือข่ายนี่ก็จะมีทั้งเรื่องเด็กในเรื่องของสุขภาพหลายๆเรื่องนะคะแล้วองค์การบริหารส่วนตำบลยางขี้นกเนี่ยได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกันกับมูลนิธิสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาของท่านอาจารย์ดิษกรกุลธรนะคะซึ่งเป็นสถาปนิกนะคะก็ได้ออกแบบแล้วทีนี้ก็นำมาบูรณาการในพื้นที่โดยที่ว่าสสสเนี่ยสนับสนุนทุนส่วนหนึ่งแต่ว่ากระบวนการจัดทำหรือว่าสร้างสนามเด็กเล่นทั้ง5ฐานเนี่ยจะเป็นความร่วมมือของ4องค์กรหลักในพื้นที่ค่ะมีท้องที่มีผู้นำท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มีท้องถิ่นก็คือในส่วนของสมาชิกอบตมีท่านนายกเป็นหัวเรือในเรื่องของผู้นำท้องถิ่นแล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆรวมทั้งช่างชุมชนกลุ่มอาชีพแล้วก็ผู้สูงอายุอะค่ะเข้ามาร่วมกันทำสนามด้วยกันค่ะ โอ้สุดยอดนี่ชุมชนเข้มแข็งมากผู้นำชุมชนสุดยอดจริงๆนะนี่นะครับ ค่ะ ครูอ้อยครับแล้วครูอ้อยตั้งใจอยากจะเป็นครูมาตั้งแต่เด็กๆเลยไหมครับ มันเป็นความใฝ่ฝันค่ะเพราะว่าเราได้เรียนกับคุณครูแล้วเราก็มีความใกล้ชิดกับคุณครูเป็นคนแรกเราก็เกิดความรู้ภาพว่าถ้าเราได้เป็นครูหรือว่าสอนเด็กเนี่ยก็คงจะดีเหมือนกับคุณครูที่สอนเราค่ะที่ทำทั้งหมดทุกวันเนี่ยที่ทุ่มเทเป้าประสงค์เนี่ยเพื่ออะไรคะ อยากให้เด็กทุกคนเป็นคนดีแล้วก็เขาเป็นคนดีเป็นผู้ที่มีทักษะชีวิตไม่ได้ว่าเขาต้องเป็นคนเก่งแต่เขาต้องเป็นคนดีไม่ว่าเขาจะอยู่ในสังคมหรือว่าบทบาททำหน้าที่อะไรในสังคมแต่ความดีงามต้องอยู่ในตัวของเขาภูมิคุ้มกันเนี่ยต้องอยู่ในตัวของเขาแล้วเขาต้องส่งต่อกับเพื่อนร่วมงานในสถานะหรือว่าในบทบาทที่เขาเป็นอยู่ค่ะ ดีใจที่ได้ยินจังเลยอ่ะมันชื่นใจมากเลยอ่ะสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะคิดว่ามันสำคัญกับชุมชนหรือว่าประเทศชาติของเรายังไงคะในยุคปัจจุบันนี้นะคะในมุมที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เราต้องเริ่มสร้างตั้งแต่เด็กที่อยู่ในมือของเรา เพราะว่าการที่เราสร้างเด็กคนหนึ่งเราสร้างคนคนหนึ่งถ้าเขาเป็นคนดีของสังคมเราประเมินค่าไม่ได้เลยตรงกันข้ามกันค่ะถ้าเราพลาดกับเด็กคนหนึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวกับตัวเขาหรือว่ากับสังคมหรือประเทศชาติก็ประเมินค่าไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะเมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดพันธุ์หรือเป็นต้นกล้าดีเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงให้ดอกออกผลที่ดีงามค่ะครับพูดจบแล้วอยากจะให้ผ่านเดี๋ยวนี้เลยค่ะใจเย็นวันนี้มาความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะอยากได้ทุนสักก้อนไปทำสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาต่อในอีก4ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่เหลือค่ะอยากให้สร้างเป็น100เลยได้ไหมฮะลุยใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องฟังไว้นะคะครับผมช่วยกันนะคะจ้าเอาค่ะงั้นวันนี้เราคงได้ความรู้อะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยพร้อมไหมคะพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะสวัสดีครับครูอ้อยครับขอบคุณมากๆที่ครูมารายการเรามีศรัทธาที่เหมือนกันเราเชื่อว่าเด็กคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศแล้วก็ขอบคุณครูมากที่ทำเรื่องนี้มาอย่างยาวนานเกือบ30 ปีและวันนี้ครับเราจะได้ความรู้มากมายจากคุณครูอ้อยผ่านโจทย์ภารกิจของรายการซึ่งโจทย์แรกเนี่ยครับผมจะท้าทายโจทย์คุณครูผ่านไปยังลูกศิษย์คุณครูซึ่งเป็นเด็กอนุบาลครับเชิญที่ข้างน้องโตครับท่านผู้การครับผมว่าสอนเด็กอนุบาลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเอาเป็นว่าผู้ใหญ่ก็แล้วกันผู้ใหญ่แยกขยะเป็นไหมใช้คำว่าพอได้ผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยบางทีก็ลืมบางทีก็เผลอบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำโจทย์เนี่ยครับเราจะท้าทายครูอ้อยให้เรียกเด็กมาสักคนหนึ่งแล้วก็ไปทดลองทิ้งขยะให้ถูกต้องขยะที่ว่านะครับก็คือขยะมีพิษซ้ายมือครับคือขยะอะไรครับ
ทั่วไป ขยะ ซ้ายมือน้ำเงินนะฮะ อ่า ขยะทั่วไป ขยะ ทั่วไป ขยะ ครับ เปีย ใช้ ก คำว่าทั่วไปดีก ข ว่า ยะทั่วไป ทั่วไป ตรงกลางนี่รีไซเคิลสีแดงๆนี่คือขยะมีพิษขยะมีพิษนะครับ ขยะพวกถ่านไฟฉายกระป๋องสเปรย์เนี่ยต้องทิ้งถังนี้นะครับ เด็กจะรู้ไหมครับ ไปดูกันครับ โจทย์ของเราคือถ่านไฟฉายนั่นแหละครั ที บ มงานมีขวดน้ำ ค่ะ เป็นขยะรีไซเคิล ค่ะ นะครับ แล้วก็ถ่าน ค่ะ ซึ่งเป็นขยะอันตราย ค่ะ เราไปดูกันนะครับว่าลูกศิษย์ครูตัวเล็กเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าจะแยกถูกหรือเปล่า ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่กันนะครู อันนี้มี 2 กับ 3 มี 3 กับ 4 ขวบค่ะ โอ้โหเล็กมากเนอะ 2-3 คน คุณครูแก้วคะขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ พี่คุณครับคุณครับ คุณเอาขยะไปทิ้งให้คุณครูหน่อยได้ไหมลูก ทิ้งที่กล่องที่ถังขยะนะคะเนี่ยค่ะ นี่ครูเขาไม่ได้บอกนะ ขยะนะคะ ว่าทิ้งอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเด็กเขาต้องทิ้งเองครับ ไปเลยลูกค่ะ ไปทิ้งให้คุณครูหน่อยลูกไป จะทิ้งถูกไหมครับ เปิดประตูได้ไหมลูก ไปแล้วครับ ทิ้งที่ถังขยะเลยค่ะ ไม่มีแรงผลักประตูคุณครูมาช่วยครับ ออกจากห้องเรียนครับ โอ้โห นี่วิ่งเลยนะฮะแข็งขันมาก พุ่งตรงไปที่ถังขยะครับ อุ๊ย นี่ขวดน้ำนี่ลงรีไซเคิลครับ เก่งจังเลยลู โอ้ ก รู้เรื่องหมดเลย โอ้นี่เขารู้ด้วยตัวเองเลยครับ คุณครูสอนมาดีมาก และนี่แหละครับ อ่า สาระสำคัญตรงนี้ครับถ่านไฟฉายครับ หยิบ โอ้โห โอ้ แม่นมาก เก่งจังเลย ครูเวลาสอนเด็กอะครับทำไมเราต้องสอนเขาเรื่องแยกขยะด้วยครับ จะมีทั้งเรื่องของวินัย อืม เป็นสำคัญและอันที่ 2 ก็คือตอนนี้เราประสบปัญหาขยะล้นโลกมาก อืม ค่ะ แล้วก็มีการจัดการขยะในทุกที่ประสบปัญหาเดียวกัน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปลูกฝัง เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเขาต้องเติบโตไปอีก ใช่ ข้างห อ น้า นาคตข้างหน้าก็คืออนาคตของพวกเขา ค่ะ ดังนั้นเขาต้องเริ่มดูแล และ ใช่ เขาก็ ค่ะ มีส่วนต้องดูแลด้วย ใช่ค่ะ เออโจทย์ข้อแรกผ่านแล้วนะครับ โจทย์ข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ดูแบบมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่ปัจจุบันทันด่วนครับ เดี๋ยวเราจะจำลองสมมุติสถานการณ์ว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคุณครูอ้อยบางอย่าง แล้วเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเราจะต้องคาดหวังให้เด็กช่วยเหลือครูให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังนะครับว่า ค่ะ เด็กจะต้องเข้ามาดูแลครูในเบื้องต้น และถ้าเขาไม่ไหวเขาควรจะต้องให้คนที่ทำได้มาช่วยครู ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครู อันนี้ก็คือเป็นค่ายกลสไปเดอร์แมนค่ะ ตัวนี้จะเป็น อุ๊ย ลูกไก่เป็นลาย ครู ลาย ล้มครับ เก็บคุณครู วันนี้ครูทำเป็นว่าครูเจ็บอยู่ใช่ไหมครับ ลุกไม่ได้คุณครูลุกไม่ได้ โอ้นี่หลายคนมาช่วยครับ ลุกไม่ได้ แล้วก็มีอยู่2คนครับ ครูเจ็บ 3 คนวิ่งไปที่อื่นไม่รู้ไปไหนอะครับ แต่ที่อยู่ตรงนี้ก็พยายามช่วยนะครับ ไม่ได้ล้อเล่น ยิงก็เสร็จ มีตามคนอื่น นี่คือการแก้ปัญหาของเด็กอนุบาลนะครับ อายุประมาณ 4-5 ขวบครับ คือเมื่อเขาไม่สามารถช่วยได้ด้วยตัวเขาครับ เขาก็ตามผู้ใหญ่ไปช่วยครับ คุณครูหกล้มเหรอ โอ้ยทำไมหกล้ม คุณครูเจ็บไหมถามคุณครูสิ ปรากฏว่าคือคุณครูท่านอื่นไม่รู้ครับว่านี่คือสถานการณ์สมมุติครับ ตกใจจริงครับนึกว่าครูอ้อยล้มจริงครับครูอ้อยก็พยายามสมบทบาทอยู่นะครับ โอ้โห แต่ครูท่านอื่นไม่รู้นะครับ คือตอนนี้ไม่รู้ว่าครูอ้อยเจ็บจริงนะครับ ทำอะไรนะคุณล้ม ภารกิจนี้ผ่านครับ โอ้โห น่ารักเด็กๆน่ารักมาก ขากระเพกเนียนนะคะ เรียนที่เดอะดราม่าแค d มี่หรือเปล่า ครูไม่ไทยอินครูไม่ไทยอิน เอาเหรอ ครูไม่ไทยอิน เต็มคำ เอา เล เป็น ย ว่าจริงๆแล้วครูยังเจ็บขาอยู่เลย ล้มจริง ครับผม ครูครับยอดเยี่ยมมากครูสอนลูกศิษย์ได้ยอดเยี่ยมมากครับ ผ่านทั้ง2ข้อครับท่านผู้การครับครูอ้อยเนี่ยมีลูกศิษย์ร่วม 3,000 คนนะครับใน 29 ปี โจทย์เนี่ยท้าทายมากครับ ผมท้าทายเรื่องความผูกพัน เดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นมา เป็นภาพลูกศิษย์ครู สิ่งที่ครูต้องตอบ จะต้องตอบให้ได้ว่า คนนี้คือใคร และปัจจุบันเขาทำอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่บอกได้เลยว่าสายใยที่เชื่อมโยงระหว่างลูกศิษย์กับครูเนี่ยเข้มแข็งขนาดไหน พร้อมนะครับครู พร้อมค่ะ เริ่มจากข้อแรกครับ ปีพุทธศักราช 2539 ครับ โอ้โห โอ้
นี่น่าจะสิทธิ์รุ่นแรกๆ ครูยิ้มนะ รุ่นแรกเลยค่ะ ครูยิ้มแสดงว่าครูไม่ได้กังวลนะ ยิ้มเหมือนจะรู้ ไม่กังวลค่ะ อ๋อรู้เลยเหรอ รู้เลยค่ะ อันนี้ข้อนี้ง่ายเหรอครูลองตอบก่อนนะ คนนี้คือใคร น้องคนนี้คือชัดชัยจันทอง โอ้ ชื่อเล่นชื่อน้องเจ้ย ครับ เป็น ตอนนั้นเขาประมาณกี่ขวบ เป็นรุ่นแรกตอนนี้ประมาณ4 ขวบค่ะ นี่4 ขวบนะ ปัจจุบันเขาทำอะไรครับ ปัจจุบันเขาเป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนบ้านโพนสิมค่ะ เป็นคนที่นิสัยดีมาก แล้วเขาก็มีกิจการเป็นวงดนตรี แล้วตอนนี้ก็คือรับซ่อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กด้วย วันนี้รู้ละเอียดมากนะ ค่ะ ชื่อเจ้ยชื่อจริง ค่ะ ชัดชัยนะครับ ปัจจุบัน ค่ะ เป็นครูอัตราจ้างนะครับ ค่ะ ทีมงานใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัดชัยจันทองครับครูจำผมได้บ่น้อครับนี่รูปนี้ตั้งแต่ประมาณ29 ปีก่อนนะครับนี่ผมยังเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของคุณครูเลยนะครับรุ่นนี้นะครับตอนนี้ผมดำรงตำแหน่งครูครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านพุทธสิมเสมาวิทยาคารนะครับเบิงครับ29 ปียังรอคือเก่าบ่ครับพี่น้องว่า เอ้ยใช่จริงด้วย ผมเคยได้ยินคำหนึ่งว่าครูไม่เคยลืมลูกศิษย์ ครับ ลูกศิษย์บางทีอาจจะเผลอลืมครูแต่ครูคอยเฝ้าดูการเติบโตของลูกศิษย์ ใช่ค่ะ ข้อแรกเนี่ยง่ายสุด ข้อต่อไปยากขึ้นเพราะว่าผมถามลึกกว่านั้นนะครับทีมงานครับขอภาพต่อไปครับ เอาละครับ ภาพนี้ปีพศ 2546 นะครับ ในภาพนี้คือใคร แล้วในเหตุการณ์อะไร ปัจจุบันเขาทำอะไรอยู่ครับครู ภาพนี้คือน้องเอ็ม ชิดนรงค์จันทองค่ะ ครับ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผักแว่นหมู่ที่ 3 ตำบลยางคีนกอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้เป็นงานกิจกรรมวันเด็กค่ะ แล้วผมสงสัยว่าเนนทำไมผมยาว เขาแสดงบทบาทสมมุติค่ะ เล่นละคร เล่นละครบทบาทสมมุติ อ๋อ ใน เล่นละ เวทีงานวันเด็กค่ะ แต่ไม่สมจริงนี่ครูปกติถ้าเป็นนักแสดงต้องโกนทั้งศีรษะ น้องเขาเล่นบทบาทสมมุติ สมมุตินะ ค่ เราไม่ต้องทุ่มเทขนาดนั้นนะ บทบาทสมมุติค่ะ น้องเอ็มนะ ปัจจุบัน เอ็มค่ะ เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่ ผู้ บ้า ช่วน ยผู้ใหญ่บ้านค่ะ ทีมงานครับ ใช่พี่เอ็มไหมครับ สวัสดีครับ ผมนายชินรงค์จันทองนะครับเรียกว่าชื่อเล่นว่าเอ็มนะครับผมว่าคุณครูที่จำได้ไหมผู้นี้เดบนอครับกล้วยครับสำหรับรูปนี้นะครับก็เป็นงานวันเด็กประมาณเมื่อ 22 ปีที่แล้ว อันนี้ก็คือเป็นการแสดงนะครับ ผมกับผมซึกไอ้ครับแต่ว่าก็ต้องในคืนครับผู้บังคับนะครับครับผมตอนนี้ตำแหน่งผมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่3เหมือนพระแวนครับผมครับผมว่าคุณครูอ้อยยังจำผมได้บ่เนอครับ โอ้โหครูแม่นจริงๆฮะครูแม่นมากครูแม่นมาก ผมเหลืออีกข้อเดียวแหละครับ ผมไม่รู้ว่าจะทำให้ครูขมวดคิ้วได้หรือเปล่าแต่ครูจำแม่นจริงๆนะผมเคยเล่นเกมนี้กับหลาย ๆ ท่านนะท่านผู้การนะ ใช่ค่ะ ทุกคนต้องขอเวลาคิดนิดนึงนะแต่ครูแบบครูมีรูปลูกศิษย์แทบทุกคนไหมครับ แทบทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกกิจกรรมคุณครูจะเก็บใส่อัลบั้มแล้วก็จะมีมันจะมีกล่อง2 กล่องที่บ้าน คือกล่องเนี้ยเวลานั่นคุณครูก็มาดูมาทำกิจกรรมกับเด็กๆ คุณค ะ รูก็รื้อฟื้นความทรงจำที่ ใช่ เคย ค่ะ ทำร่วมกับลูกศิษย์นะ ใช่ค่ะ ผมเหลือข้อสุดท้าย ถ้าครูจะกรุณาผมครูขมวดคิ้วให้สักนิด ให้ทีมงานได้รู้สึก ชื่นใจ คุ้มความทุ่มเทว่าเราคิดโจทย์มาแล้วครูรู้สึกยาก ข้อสุดท้ายผมขอเพิ่มความยาก ทีมงานจะเปิดภาพวิเดียวแล้วแวบเลย ค่ะ และต้องตอบให้ได้ในรายละเอียดที่ผมจะถามครูนะครับ ทีมงานครับ ภาพนี้ขอวิเดียวครับโอ้โหผมยังเห็นพศไม่ทันเลยอะ เร็วมาก แต่ผมเห็นครูยิ้มอะมีความยากนิดนึงไหม่ครูหรือเอาจริง ๆ ไม่ยาก คือคุณครูจำได้ค่ะ ใครจะไปเอาชนะความผูกพันของครูที่มีต่อลูกศิษย์นะ ค่ะ ครูจำได้ครูตอบก่อนว่าในภาพครูเห็นอะไรครับ ผมเห็นคน2 คน มันจะเป็นงานวันบัณฑิตน้อย เออ ค่ะ แล้วน้องคนเนี้ยจะเป็นอยู่คนละศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพราะช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่คุณครูไม่มี น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นชื่อน้องบีมค่ะ ชื่อจริงชื่อฉายสิริชัยมาศ แล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ครับ เขาเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัสดุที่อบตยางขี้นกค่ะ ค่ะ มีงาน ทีมงานครับ วิเดียวของเราจะใช่หรือเปล่า มาเลยครับ สวัสดีค่ะ หนูนางสาวชัยศิริชัยมาศเด้อค่ะ ซื้อเหรียญซื้อบีมค่ะ คุณครูจำรูปนี้ได้บ่ค่ะ ตอนหนูจบการศึกษาตอนอยู่อนุบาล3อายุรูปนี้ก็ประมาณ16 15 16 ปีแล้วค่ะ
คุณครูจำได้บ่ค่ะปัจจุบันหนูเฮ็ดงานอยู่อบต.ย่างขี้นกค่ะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่หันค่ะคุณครูจำหนูได้บ่ค่ะคิดฮอดครูเด้อค่ะ นี่ขนาดไปช่วยสอนนะคะ ไม่ได้อยู่โรงเรียน ผมเห็นเรื่องราวอยู่2เรื่องนะเรื่องแรกโจทย์ทุกข้อครูตอบได้ด้วยความผูกพันนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่2ครับเป้าหมายครูครับที่เขาบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นด้วยการพัฒนาเด็กเล็กเพื่อให้เด็กๆเติบโตขึ้นไปพัฒนาชุมชนเห็นชัดเจนเลยว่าเด็กทุกคนของครูเติบโตขึ้นแล้วก็กลับมาดูแลท้องถิ่นที่เขากำเนิดขึ้นนะครับนี่คือหนึ่งในผลผลิตของคุณครูอ้อยครับสุดยอดครับครูครับสุดยอดมากครับที่กลางเวทีแล้วครับท่านผู้การครับเราทราบดีว่าเด็กๆคือเมล็ดพันธุ์ของประเทศที่จะเติบโตขึ้นไปพัฒนาชุมชนนะครับและงานที่ครูอ้อยทำก็คือการดูแลเมล็ดพันธุ์ของประเทศครับทั้ง3ท่านรู้สึกไงกับครูอ้อยครับตื้นตันใจไม่รู้จะพูดคำนี้อีกกี่ครั้งตั้งแต่เจอคุณครูออกมายืนอยู่ตรงนี้คุณครูอ้อยเป็นคนที่สมคำว่าครูมากค่ะเนี่ยคือนิยามของคำว่าครูอย่างแท้จริงมีความสร้างสรรค์คือกล้าที่จะออกนอกกรอบแต่ไม่ได้ออกไปเฉยๆค่ะแต่มันออกไปเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนให้กับเด็กระยะยาวมันไม่ใช่แค่วันนี้เลยอะเราเห็นจิตวิญญาณของคำว่าครูที่เต็มตัวของครูเต็มไปหมดเลยดีใจจริงๆค่ะครูอะเป็นคนที่เชื่อนะว่าครูไทยที่งดงามอะยังมีอยู่อีกมากมายแล้ววันนี้ดีใจจริงๆค่ะที่ประเทศของเราได้ฝากเด็กของเราไว้ในมือครูอย่างคุณครูอ้อยแล้วก็ทีมคุณครูทุกคนนะคะขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยค่ะขอบคุณค่ะเห็นเด็กที่มาเป็นคำถามผมบอกโอ้โหชื่นใจแทนครูเลยนะฮะทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นพวกเราขอสนับสนุนเรา3คนให้ผ่านครับขอบคุณค่ะครูครับผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนต้องมีครูเราไม่สามารถจะพูดขอบคุณครูทุกคนที่สอนพวกเรามาได้แต่ผมอยากขอบคุณครูแทนตัวแทนครูทุกคนที่สร้างพวกเราขึ้นมาให้พวกเราได้เติบโตแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลทุกอย่างในประเทศนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณครูอ้อยนะครับแล้วก็เรื่องความฝันของครูไม่ใช่ปัญหาเลยครับมันเป็นความฝันที่วิเศษมากนะครับทางรายการขอมอบงบประมาณให้ครูไปพัฒนาสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา 40,000 บาทครับท่านผู้การครับครูอ้อยเนี่ยครับคือหนึ่งในตัวอย่างที่สสส.ได้ร่วมสร้างสังคมสุขภาวะผ่านโครงการชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เพื่อเสริมการเรียนรู้ส่วนร่วมเปลี่ยนแปลงเกิดชุมชนท้องถิ่นที่สามารถจัดการตนเองสังคมชุมชนจะดีขึ้นได้ต้องเริ่มต้นด้วยการลงมือทำแบบที่คุณครูอ้อยทำให้เราเห็นในวันนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับครูขอบคุณมากครับครูครับเรียนเชิญครูอ้อยตรงนี้ครับถ้าครูสามารถพูดสื่อสารได้กับลูกศิษย์ของครูที่ครูเคยสอนมาครูอยากจะบอกอะไรกับพวกเขานะครับคุณครูพูดผ่านกล้องที่มีไฟกล้องนี้ได้เลยครับเชิญครับสวัสดีค่ะเด็กๆที่ยังตัวเล็กๆอยู่หรือว่าลูกศิษย์ของคุณครูที่อยู่ทุกๆมุมของโลกนี้นะคะคุณครูก็อยากจะฝากว่าไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรจะเป็นใครหรือว่าจะทำอะไรอยู่ขอให้หนูเป็นคนดีมีภูมิคุ้มกันในตัวเองส่งต่อความดีงามในตัวเราออกไปสู่เพื่อนสู่สังคมรอบนอกให้สังคมนี้มีความสุขแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นสังคมที่มีความเอื้ออาทรรักกันค่ะขอบคุณค่ะครูคะโอ้ลูกศิษย์ครูอ้อยครับผมบอกว่า15บางคนครูไม่เจอมาหลาย10 ปีนะครับบางคนทำงานอยู่กรุงเทพครับบางคนก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันนั่นแหละครับเสียไปครับไปมากขอบคุณนะคะที่ให้เจอเขาก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอครูอีกครั้งเพราะว่าหนูเองไม่ได้เจอครูมากกว่า10 ปีที่เราไม่ได้เจอกันไม่ว่าจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าด้วยเรื่องงานเรื่องอาชีพเราก็เลยไม่ได้เจอกันแต่
สำหรับของครูนะคะคำว่าครูคือผู้สร้างคำนี้ยิ่งใหญ่มากค่ะ หนูยกให้ครูอ้อยเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณครูสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างทุกคนสร้างพวกเราให้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณครูที่สร้างพวกเราขึ้นมาวันนี้ขอบคุณค่ะ คุณค่ะไหว้ค่ะ ผมย้อนกลับที่คำพูดของผมเมื่อต้นรายการว่า ผู้หญิงคนนี้ครับเขามีความเชื่อว่าถ้าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับชุมชนเนี่ยต้องเริ่มต้นที่เด็กตัวเล็กๆ และเด็กเหล่านั้นนะครับจะเติบโตขึ้นมาพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง และนี่คือตัวอย่างภาพส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นตลอด 29 ปีในความทุ่มเทของคุณครูอ้อยขอบคุณมากๆที่มารายการวันนี้นะครับคุณครูอ้อยครับขอบคุณครับและขอบคุณลูกศิษย์ครูทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับพวกเราครับครูอ้อยครับ ขอบคุณมากค่ะที่มาขอบคุณมากค่ะที่มา ตอนแรกที่เดินมา นึกว่าจะมาจับครูหรือเปล่าไม่ใช่นะเพราะว่าเห็นชุด คนในเครื่องแบบ ชุด โอ้ยแต่เห็นครบทุกอาชีพเลย ใช่ เห็นทั้งราช งามแบบ จริง ๆ มามากกว่านี้ก็ได้นะคือเขาบางคนไม่ได้เจอกัน10 กว่าปี ครับ บางคนอยู่ในจังหวัดเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันเพราะว่าต่างคนต่างมีภารกิจ แต่ว่าผมว่าภาพรายการวันนี้ชัดเจนมากว่าชุมชนเข้มแข็งได้ ใช่ เริ่มต้นได้ด้วยการลงมือทำและนี่คือแบบอย่างในอาชีพครู ที่เขาสร้างคนมาร่วม 3,000 คนนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้กับทุกชุมชนนะครับถ้าพวกเราเริ่มลงมือทำครับง้อเป็นครูเหมือนกันรู้สึกนะ โอ้โหพี่สิ่ง นะ ที่ครูเขาทำมันคือการให้ภูมิคุ้มกัน อืม คือไม่ใช่แค่องค์ความรู้อะพี่แต่มันคือ ใช่ ใช้ ใช่ ชีวิตเป็นนะ เป็นต้นทุนให้เด็กเขาสามารถเติบโตในโลกนี้ได้นะครับ ค่ะ แล้วถ้าเราศึกษาดูจะพบว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับสสสมีโครงการดีๆ มากมายลองบอกคนละโครงการที่เรานึกออก ปฏิบัติมาตลอด คือ เมาไม่ขับ เมาไม่ขับ ให้เล่าเท่ากับแช่งชอบอันนี้ ลดภูมิลดโลกครับ มากมายหลายโครงการนะครับและอย่างครูอ้อยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการชื่อว่าโครงการเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่นะครับซึ่งคุณครูได้สร้างคนที่เป็นกำลังสำคัญให้กับชุมชนหลายพันคนครับและแต่ละโครงการของครูก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติของเราจริงๆนะครับ การเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่ใช่การสอนเขาแต่มันคือการที่เราสอนตัวเอง คนที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะไม่ใช่พ่อแม่นะครับ แต่คือตัวเขาเองนะเพราะฉะนั้นลูกควรจะได้เลือกชีวิตแบบที่เขาต้องการอย่างแท้จริงนะครับ เด็กทุกคนเนี่ยเขามีอนาคตของเขาอะครับแล้วก็คาดหวังให้อนาคตของเขาเนี่ยดีงามที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ The Standard ก็เลยจับมือกับซุปเปอร์จิ๋ว สร้างสรรค์งานที่มีชื่อว่า Alpha Skill Summit 2025 งานเตรียมความพร้อมลูกสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ 3 วันเต็ม รวมทุกคำตอบของอนาคตลูก โซนเมนสเตจรวมผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเลี้ยงลูกและทักษะแห่งอนาคต เวิร์กช็อปลงมือทำแล้วก็เรียนรู้จริงบูธสินค้ามากมาย แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ที่สำคัญในการเลือกโรงเรียนให้เหมาะสมกับลูกของเรา มินิสเตจที่ตอบโจทย์ทุกพัฒนาการในทุกช่วงวัย เพลสเปซนะครับพื้นที่เพื่อเด็กที่ปลอดภัยและส่งเสริมพัฒนาการ เพราะอนาคตของลูก เริ่มต้นที่เรา 7-9 มีนาคมนี้ True Icon Hall ชั้น 7 ไอคอนสยามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ